กธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงองค์กรและผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่องหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างมั่นคงคือที่ปรึกษาทางธุรกิจอาชีพนี้มีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำวางกลยุทธ์และแก้ปัญหาทางธุรกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลกำไรให้กับองค์กรที่ปรึกษาทางธุรกิจคือผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์และการดำเนินงานแก่บริษัทโดยอาจทำงานในลักษณะอิสระหรือเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่ปรึกษาขนาดใหญ่ที่ปรึกษาธุรกิจสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทเช่นที่ปรึกษากลยุทธ์วางแผนธุรกิจและพัฒนาโมเดลการเติบโตที่ปรึกษาด้านการเงินบริหารงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพทางการเงินที่ปรึกษาด้านการตลาดพัฒนากลยุทธ์การตลาดและสร้างแบรนด์ที่ปรึกษาด้าน IT ช่วยปรับใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ปรึกษาด้านการบริหารองค์กรปรับโครงสร้างองค์กรและพัฒนาทรัพยากรบุคคลทำไมที่ปรึกษาทางธุรกิจจึงเป็นที่ต้องการเพราะช่วยให้ธุรกิจเติบโตเร็วขึ้นนำเสนอแนวทางการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาเฉพาะทางช่วยธุรกิจรับมือความท้าทายที่ซับซ้อนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแนะนำวิธีปรับปรุงโครงสร้างองค์กรและการดำเนินงานลดความเสี่ยงทางธุรกิจประเมินความเสี่ยงและหาทางป้องกันล่วงหน้าเป็นมุมมองภายนอกที่เป็นกลางให้คำแนะนำที่ไม่ถูกครอบงำโดยวัฒนธรรมองค์กรภายในเส้นทางสู่การเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจวุฒิการศึกษาส่วนใหญ่มักจบจากสาขาบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์การเงินหรือวิศวกรรมประสบการณ์ทำงานควรมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องก่อนเข้าสู่วงการที่ปรึกษาทักษะที่สำคัญเช่นการวิเคราะห์ข้อมูลและการแก้ปัญหาการสื่อสารและการนำเสนอข้อมูลความสามารถในการจัดการโครงการความรู้ด้านดิจิทัลและเทคโนโลยีรายได้และโอกาสก้าวหน้าที่ปรึกษามือใหม่อาจมีรายได้เริ่มต้นที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์สามารถทำรายได้สูงถึง 200,000 บาทถึง 500,000 บาทต่อเดือนหรืออาจมากกว่าหากเป็นที่ปรึกษาอิสระที่มีลูกค้าจำนวนมากรายได้อาจสูงขึ้นตามโปรเจกต์ที่รับความท้าทายของอาชีพนี้ต้องแก้ไขปัญหาธุรกิจที่ซับซ้อนภายในเวลาจำกัดต้องทำงานหนักและอาจต้องเดินทางบ่อยความคาดหวังสูงจากลูกค้าอาจต้องรับแรงกดดันสูงอาชีพที่ปรึกษาทางธุรกิจเป็นหนึ่งในสายงานที่มีโอกาสก้าวหน้าและสร้างผลกระทบต่อองค์กรอย่างมหาศาลผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์การวางกลยุทธ์และการแก้ปัญหาสามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงและสร้างคุณค่าให้กับองค์กรที่พวกเขาทำงานด้วยหากคุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายชอบวิเคราะห์และพัฒนาโซลูชันทางธุรกิจที่ปรึกษาทางธุรกิจอาจเป็นอาชีพที่เหมาะกับคุณ